สวัสดีค่ะชื่อเอมมี่นะคะปัจจุบันเป็นสมาชิกอยู่ที่สามัคคีธรรมกรุงเทพค่ะรับใช้ทางด้านเต้นรำนมัสการส่วนงานที่ทำอยู่ก็ตอนนี้ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะเป็นดิจิทัลไฟล์ค่ะเห็นวันนี้มาทำคลิปเต้นรำนมัสการอยากจะทราบว่าการเต้นรำนมัสการคืออะไรครับการเต้นรำนมัสการก็เป็นส่วนหนึ่งของการนมัสการนะคะการนมัสการพระเจ้าก็คือเราเข้ามาขอบพระคุณพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทรงเมตตาสิ่งที่พระองค์ทรงประทานพระคุณในชีวิตของเราส่วนการเต้นรำสำหรับมี่ก็เป็นธรรมชาติของมี่อะค่ะที่ตั้งแต่เด็กๆก็เต้นรำแล้วก็เหมือนเป็นกิฟต์เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้แล้วก็นำสิ่งนี้ที่เป็นเหมือนสิ่งที่ได้รับมาแล้วก็นำมาขอบคุณพระเจ้าค่ะอันนี้คือความหมายของการเต้นรำนมัสการของพี่ค่ะแล้วระหว่างการเต้นรำนมัสการกับการเต้นรำเพื่อการแสดงมันมีความแตกต่างกันยังไงครับการเต้นรำนมัสการแตกต่างจากการเต้นรำเพื่อการแสดงอย่างไรคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนก็มักจะถามนะคะแล้วก็มีความเข้าใจผิดบ่อยๆเกี่ยวกับการเต้นรำนมัสการบางทีเราเห็นคนคนนึงหรือว่าเป็นทีมนะคะไปเต้นรำในช่วงเวลาที่อยู่ในโบสถ์หรือว่าเต้นรำเวลาที่มีทีมนมัสการขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นการแสดงหนึ่งนะคะแต่ว่าการเต้นรำนมัสการมีเป้าหมายเดียวก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็เพื่อนมัสการพระเจ้าการเต้นรำนมัสการก็คือการที่เราเดินเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของที่ประชุมแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ก็คือเหมือนเรายืนอยู่หน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้าอะค่ะก็คือเหมือนเรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้คนเราก็สิ่งที่เราเต้นรำอยู่ก็เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะแล้วก็มันจะสัมผัสได้ค่ะว่าการนมัสการของเราหรือการเต้นรำของเราไม่ได้ดึงดูดความสนใจมาที่ตัวเราเองเพราะว่านั่นคือการนมัสการตัวเองนะคะแต่ว่าเมื่อคนหรือว่าสถานที่ประชุมได้มองเห็นสิ่งที่เรากำลังนมัสการอยู่การเต้นรำของเราสามารถที่จะดึงลิฟต์อัพอะค่ะลิฟต์อัพฝ่ายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณไปสู่ที่เดียวกันก็คือพระเจ้าค่ะนั่นคือการเต้นรำนมัสการส่วนการเต้นรำเพื่อการแสดงมีคิดว่าการเต้นรำเพื่อการแสดงก็เป็นการดึงความสนใจเข้าสู่ผู้ที่กำลังเต้นรำอยู่อาจจะเป็นการเล่าเรื่องหรือว่าเป็นการถ่ายทอดความสวยงามศิลปะอันนั้นก็คือการเต้นรำเพื่อการแสดงค่ะแต่ว่าทั้งสองอย่างก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานแล้วเราสามารถที่จะนำมาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ค่ะแล้วมีโอกาสเข้ามาเป็นนักเต้นรำนมัสการยังไงคือทำไมถึงได้สนใจหรือว่าได้เข้ามาทำงานรับใช้เกี่ยวกับการเต้นรำนมัสการเริ่มจากตอนเด็กๆที่บ้านก็สนับสนุนมี่ในการที่มี่จะได้เป็นนักเต้นรำนะคะก็คือเท่าที่จำความได้ก็เรียนเต้นรำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รำไทยด้วยแล้วก็เป็นลูกของเป็นเด็กที่เกิดในครอบครัวคริสเตียนดังนั้นการแสดงที่โบสถ์หรือว่าการแสดงที่โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนคริสต์นะคะก็จะเกี่ยวเนื่องแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเต้นรำมาโดยตลอดก็กลายเป็นธรรมชาติของเรานะคะที่เรา
ที่แบบมีตั้งใจไว้ไม่ได้เป็นเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่แรกไม่ได้แบบคิดว่าโตมาจะต้องเป็นนักเต้นรำนมัสการหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแผนการของมี่แต่ว่ามั่นใจว่าก็เป็นแผนงานของพระเจ้านะคะที่พระองค์ทรงวางรากแล้วก็พระองค์ก็ทรงสร้างชีวิตมาเรื่อยๆก็อยากเป็นพยานสั้นๆนะคะก็มันก็มีชีวิตช่วงหนึ่งที่ครอบครัวก็ไม่ได้อยู่ในการแล้วก็มี่ก็ไม่ได้ไปโบสถ์เนาะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเกิดในครอบครัวของคริสเตียนแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเนาะแล้วมันก็มาถึงจุดที่ชีวิตมี่อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็มีทุกอย่างแต่ว่าด้วยสิ่งที่เราโฟกัสก็คือการทำงานนี่ก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพจนกระทั่งวันหนึ่งสุขภาพแย่ลงแล้วก็เกือบจะมีอาการเป็นเส้นประสาทอักเสบเกือบจะใช้ขาไม่ได้เกือบจะเป็นอัมพาตนะคะมีอาการชาครึ่งซีกก็เป็นวินาทีที่หมอก็ไม่สามารถที่จะรับประกันว่าการรักษาสามารถที่จะรักษาได้แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้นำพามีไปพบกับหมอที่เป็นคริสเตียนคุณหมอก็พูดให้มีได้แบบว่าได้นึกถึงพระเจ้าค่ะว่าคุณหมอให้การรักษาได้แล้วมีก็มีสิทธิ์ที่จะหายเพียงแค่ 30%แต่ว่าผู้ที่สามารถที่จะรักษามีได้แล้วก็ทำให้มีหาย 100% ได้ก็คือพระเจ้าแล้วคำพูดนั้นนะมันก็ติดอยู่ในใจมีมาตลอดมีก็เลยตัดสินใจกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยให้มีเดินได้ก็เป็นการอัศจรรย์ในชีวิตของมีที่ก็หายจริงๆนะคะหายจริงๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ได้รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วก็ได้สัมผัสความรักของพระองค์และหลังจากนั้นพอมี่ก็ได้รับการรักษาแล้วมี่ก็กลับมาที่โบสถ์แล้วก็ในช่วงเวลานมัสการก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราได้พบกับพระองค์นะแล้วเราก็ได้โฟกัสได้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์แล้วก็มีเราก็อยากเต้นรำขึ้นมา ก็ตอนแรกๆก็ไม่กล้าเต้นรำแต่ก็รู้สึกตลอดว่าอยากเต้นรำจังเลยแต่ก็ไม่ได้เต้นรำมาเป็น10 ปีแล้วก็นึกไม่ออกว่าจะกลับไปเต้นรำได้ยังไงแล้วก็มีวันหนึ่งได้พบว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าซึ่งไม่จำแต่ชื่อได้นะชื่อคุณเคที่แต่ว่าจำประเทศของคุณเคที่ไม่ได้แต่ว่าคุณเคที่ก็ได้มาพบมีแล้วก็สัมผัสว่าพระเจ้าอยากให้มีเต้นรำถวายแล้วก็ให้ธงคู่หนึ่งมาเป็นธงคู่นี้เป็นธงคู่นี้ที่แบบมี่ก็ใช้มาตลอดนะคะก็เป็นธงที่มีคุณค่าทางจิตใจกับมีมากๆสีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนนะคะคุณเคที่บอกว่าตอนที่มีเต้นรำอ่ะให้คิดว่ามีกำลังเต้นรำกับพระเยซูคริสต์ซึ่งไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครว่ามีจะเต้นรำสวยกับใครหรือมีจะเต้นรำสวยน้อยกับใครเพราะว่ามีกำลังเต้นรำกับพระเยซูคริสต์สีม่วงอ่อนก็เป็นตัวแทนของมีนะคะแล้วก็สีม่วงเข้มก็เป็นตัวแทนขององค์พระเยซูคริสต์นะคะอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นสื่อความหมายคุณค่าทางใจส่วนตัวสำหรับมีก็เลยชอบที่จะใช้ธงคู่นี้มาตลอดเมื่อได้รับธงคู่นี้มีก็ตอน
ตอนแรกๆมี่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามี่จะใช้มันยังไงเพราะว่าไม่เคยเรียนเต้นรำแล้วก็มีธงมาด้วยก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงต่อแต่พออยู่ในช่วงเวลานมัสการก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะมี่ก็สามารถที่จะเต้นรำกับธงได้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเต้นรำนมัสการเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงครับหรือว่าต้องเตรียมความพร้อมยังไงครับในเรื่องนี้สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเต้นรำนมัสการนะคะคือมี่คิดว่าพระเจ้าจะใส่ความชอบให้ก่อนนะคะพระเจ้าจะใส่ความรักการเต้นรำให้ก่อนมันเริ่มต้นทั้งหมดเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าชีวิตก็เริ่มต้นที่ใจนะคะก็เมื่อมีหัวใจอะค่ะแล้วก็พระเจ้าก็จะมีหนทางถ้าคิดว่าตัวเองชอบการเต้นรำนมัสการสิ่งแรกที่มี่ทำนะคะก่อนที่มี่จะออกมารับใช้พระเจ้าสร้างมี่ในห้องเล็กๆก่อนมี่เต้นรำส่วนตัวก่อนก็อยากจะหนุนใจให้ทุกคนนะคะเริ่มต้นในที่ลี้ลับอะค่ะในที่ส่วนตัวกับพระเจ้าเป็นแบบให้เป็นธรรมชาติกับพระองค์ก่อนหรือบางคนที่แต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองนะคะมีสำหรับตัวมี่เองอะมี่ถูกสร้างมาโดยการเต้นบัลเล่ต์จินตลีลาการเต้นรำของมี่ก็จะออกมาในรูปแบบนี้แต่ว่ามี่ก็เชื่อว่าพระเจ้าหลากหลายอะค่ะก็มีหลายรูปแบบที่แต่ละคนก็แตกต่างกันแต่ว่าเมื่อนำมารับใช้ก็จะสวยงามเมื่อนำมาถวายพระเจ้าก็จะสวยงามอาจจะเป็นสไตล์ที่คุณชอบนะคะสไตล์ฮิปฮอปสไตล์อะไรต่างๆที่รู้สึกเป็นตัวเองอะค่ะนำสิ่งนั้นมาเริ่มต้นแล้วก็สัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วพระเจ้าจะขยายให้มากขึ้นค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่สละเวลาที่มารู้จักกันแล้วก็ได้รู้ว่าเหตุผลของคนคนหนึ่งที่นำการเต้นรำมาแล้วก็นมัสการพระเจ้าเป็นเพราะอะไรแล้วก็พระเจ้าได้ประทานพระเจ้าได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตของทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะทำสิ่งใดหรือว่าจะมองว่าบางทีอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยนะคะแต่ว่าสิ่งนั้นถ้าเกิดพระเจ้าให้ทำก็เป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าเสมอขอบคุณพระองค์แล้วก็ขอบคุณ